ดีครับผมจะมาสอนเล่นเพลงคิดถึงของ Body Slam นะครับจะเล่นกับเพลงก่อนนะครับรอบแรกช้าๆนะครับผมนี่เป็นน่าจะ 50% หรือมั้งฮะเล่นกับเพลงไปด้วยนะครับผมพอแล้วนะเตรียมตัวนะ1 2เล่นเปล่าๆให้ดูนะครับผมมันจะแบ่งออกเป็น2ท่อนแล้วกันเพราะว่าคอร์ดมันจะวนซ้ำกัน2รอบเนาะรอบแรกนะเป็นอย่างนี้จริงๆมันจะมีดีเทลนะครับผมพวกลูกแบบพวกลูกแบบลูกเบนนะครับลูกที่แบบเกี่ยวแล้วก็แบบโยกครับหรือบางทีเราอาจจะเล่นสไลด์ก็ได้นะครับมันแล้วแต่สำเนียงแล้วแต่คนชอบใช้คำนี้ดีกว่าตอนแรกก็เล่นอย่างนี้ก่อนนะบางคนอาจจะเล่นสไลด์เอาก็แล้วแต่แล้วก็ตรงนี้บางคนอาจจะวางนิ้วอย่างนี้ก็ได้แต่ผมเท่าที่ผมฟังดูมันน่าจะเป็นลูกอย่างเงี้ยมันจะเล่นตรงนี้สายนี้มากกว่าเกี่ยวลงมาแล้วก็แถมนิดนึงจริงๆน่าจะจบตรงนี้นะแต่พี่ยอดจะมาแถมตรงนี้อีกอันนี้คือรอบแรกนะครับผมอีกรอบนึงนะต่อมารอบที่2นะครับผมก็ยากนิดนึงอ่ะมั้งครับผมจะเป็นหรือบางคนจะเล่นอาจจะเกี่ยวเอาอาจจะโยกเอานะครับผมแต่รอบที่2จะเป็นโน้ตนี้นะครับผมสายเปล่าไล่มาที่ตรงนี้สาย2แล้วก็มันต้องเล่นกับเพลงนะท่อนนี้มันจะฟังยากนิดนึงอ่ะมันจะเป็นจะมีช่อนท่อนให้พักอยู่นิดนึงนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นฟอร์มคอร์ดเมเจอร์นะเก่าธรรมดาเลย3 2 1ต่อมาก็ทีนี้ตอนจบเนี่ยมันจะเล่นได้2แบบนะบางทีถ้าผมว่ามันน่าจะเล่นอย่างนี้นะใหม่นะครับหรือบางคนก็เล่นอย่างนี้เป็นอาร์เพจิโอว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะมันน่าจะส่งอารมณ์มาตัวนี้มาเล่นต่อกันใหม่อีกรอบนึงนะช้าๆดูนะ
หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับลองไปแกะเล่นกันดูนะสวัสดีครับ